เดียมอันดับที่2นะครับนพนุชพงษ์บุญเสวทและขอเรียนเชิญคุณเฉลิมพลกองสุขเลิศผู้จัดการฝ่ายมอเตอร์สปอร์ตบริบุญมาลัยสิริชาญวิทยารมณ์กรรมการผู้อำนวยการสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับขอแสดงความยินดีและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆทั้ง3ระดับบนโพเดียมใน1 2และเจ้าของวินเนอร์โพเดียมก็หมายเลข24น้องเข้ากองจากมีพัฒน์พุทธิศารับบัตรอีพินได้นะคะ ขอเรียนให้เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเดินดูพิทบอลกันหน่อยเลยครับกิจกรรมนะครับมีแต่สองผมรับเล่นรับ2พี่แอลครับผมบ้างโอเคเอสมาเลยลูกเอสค่ะเอสลูก2 3เรานำอยู่13 แต้มโดยคุณยมอสหมดแล้วเราเนี่ยฝากเป็นการเชียร์ด้วยนะครับรุ่นแรกที่ถ่ายทอดสดเนี่ยรุ่นแรกรุ่น2ไม่ต้องการอะไรเลยต้องการสินค้าแล้วก็ลดความผิดพลาดให้คนอื่นความผิดพลาดอีกข้างนึงนะครับ1 2 3สักครู่ครับเชิญครับค่ะ number 1โอเคนี่ครับได้ไหมคะกล้องนี้ครับผู้จัดการฝ่ายตลาดหล่อลื่นไปร่วมหนึ่งขอกล้องเลยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขอกล้องก่อนโอเคคนชูน้ำวันครับ1 2 3
เคครับกล้องนี้นะครับ ขอวิดีโอหน่อยนะครับ1 2 3 ซื่อๆโอ้เลยทุกค่ายมาเคลียร์เรากันหมดผมครั้งนี้ โน้ต